จ้าส้มเล่นน้ำให้สบายใจเถอะพี่น่ะสายสืบเก่ามนุษย์ต่างดาวมาพี่จะงับจานบินให้ดูพี่เงามันสูงมากอ๋อพี่วิ่งไปไหนหน้าเปียกหมดแล้วนะพี่โกลเด้นนะพี่โกลเด้นใครเคยกลัวผีจนวิ่งหนีน้ำกระจายแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะ